บ้านคือที่พักอาศัยครอบครัวและศูนย์รวมความสุขของสมาชิกในครอบครัวไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรือมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่เรามาดูบ้านสวนหลังนี้กันครับไม่ใหญ่โตไม่กว้างขวางเป็นพื้นที่ห่างไกลความเจริญและความวุ่นวายบ้านสวนนั่นเอง